Oh my god. Bro. สวัสดีครับจอสเวอาครับพอทราบว่าจอสต้องร้องเพลงก็ไปเรียนเลยครับเพราะว่าตอนแรกไม่ได้เชื่อว่าตัวเองว่าเป็นคนที่ร้องเพลงได้จอสเป็นเด็กตั้งใจมากครับจำได้ว่าวันแรกที่ได้เพลงไปนะฮะเหมือนได้เพลงวันพุธแล้ววันพฤหัสมาปุ๊บก็คือจำได้หมดตั้งแต่หัวยันหางเพลงเลยคือทุกพยางค์ถูกต้องหมดเลยจนเราแบบโหเอาเวลาไหนไปจำแปลว่าเขาต้องสนใจแล้วก็ตั้งใจมากจริง move move เยอะๆเดี๋ยวลองดูอีกสักรอบนึงนะจอสนะอาจจะดูใส่ play yeah ไม่ถูกใจใครก็เท yeah อาจจะมองว่าฉันหาฉันให้ keepตื่นเต้นมันเราไม่เคยอัดเพลงมาก่อนนี่มันเป็นซิงเกิลแรกของเราตัวจอสเองเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยในการทำเพลงครับแต่พอได้มีโอกาสคุยกับพี่แม็กเราก็เริ่มจากการที่เราส่งเพลงที่เราชอบไปให้เขาเขาก็ถามเราว่าจอสเป็นคนยังไงคือครั้งแรกที่เจอกันเลยครับจอสเนี่ยคุยกันวันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยอัดเสียงเลยนะครับแล้วก็เขาชื่นชอบเพลงลักษณะแบบเขาชอบ R&B ฮิปฮอป R&B บุคลิกภายนอกเลยที่เราดูเนี่ยเขาดูเป็นคนที่มีความแมนอะที่ดูเป็นผู้ชายจริงๆอะ 100% เลยอะเห็นเขาเป็นอย่างนั้นนะจริงๆแล้วเขาก็มีมุมเล็กๆที่เขาคิดถึงใครบางคนเขาจริงจังกับความรักนะเขาซีเรียสกับความรักที่เขาเคยมีและเขาก็ยังไม่เคยก้าวข้ามความรักนั้นไปได้เลยเพียงแต่ว่าทุกคนไม่เคยได้รู้ไม่มีเธอยังไงก็เหงาคิดถึงเธอไม่นอนเย็นเช้าเศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้พาร์ทของพี่ทอยซึ่งเป็นคนแต่งแรปให้ตัวเวอร์สภาษาไทยเนี่ยคำมันคมมากแต่ตอนแรกมันมีมา2พาร์ทแต่ว่าผมอ่ะมีเพื่อนของ Shout to Ray J Rages เป็นเพื่อนผมเองซึ่งเขาก็แต่งเพลงแรปเหมือนกันเราก็เลยขอให้เขาอ่ะแต่งเพลงแรปให้ก็คือกลายเป็นพาร์ทภาษาอังกฤษจะบอกว่าเพลงนี้ก็ค่อนข้างจะยากครับลักษณะเพลงหรือเนื้อหาเพลงครับส่วนใหญ่มันต้องดูจากคาแรคเตอร์ของศิลปินผมก็มองเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าดูบึกบึนล่ำสันแต่ก็ยังดูมีความอ่อนโยนอยู่ข้างในมันก็เหมือนเนื้อหาเพลงครับที่เขียนไปว่าเบื้องหน้าอาจจะเห็นว่ามีความสุขแฮปปี้มีรอยยิ้มที่สดใสแต่จริงๆข้างในเป็นยังไงคุณไม่รู้หรอกรอยยิ้มที่เห็นว่าเหมือนสนุกจริงๆแล้วมันสงัดแต่กองสงบทำตัวสง่าให้คนสยบคำเศร้าสลดอ่อนแอไม่ได้จึงใจพ่ายใครมองไม่ดีก็มองได้ก็เรานั้นเป็นผู้ชายอย่าปล่อยให้ใครนั้นเห็นน้ำตาง่าย And I still cry every while but I try to keep it cool I can lie it's my eye cause it's still been missing you Yeah I gotta be honest because the girl is hard ก็เป็นเพลงที่อธิบายเหมือนตัวผู้ชายที่หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยๆแบบยิ้มให้กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็จะมีมุมที่เขาแบบไม่ไหวมุมที่เขาเหงาแล้วก็จะเป็นมุมคิดถึงความรักที่เขาเคยมีอยู่อะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะครับเป็นซิงเกิลแรกของจอสเลยแล้วก็ตั้งใจมากๆไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสทำเพลงยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับเพลงเหงาเป็นนะครับไม่มีเธอยังไงก็เหงาคิดถึงเธอยังเก่าเสมอรู้แค่รักเธอรักเธอ